วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตการทำไข่เจียวนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมไข่6 ฟองนะคะแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำพริกไทยค่ะเราจะนำไข่แดงมาแยกกับไข่ขาวก่อนนะคะแยกไปทั้ง6 ใบนะคะแยกออกจากกันนะคะหาชามใบใหญ่นิดนึงมาใส่ไข่ขาวก็ได้ค่ะเวลาเราตีไข่จะได้ง่ายตอนนี้ไข่แดงกับไข่ขาวเราแยกจากกันแล้วเราก็นำเกลือกับพริกไทยมาใส่ในไข่แดงของเรานะคะแล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะมันจะได้ไม่เค็ม เวลาเราทอดพอตีไข่เสร็จสับนะคะไข่แดงเราก็วางไว้ข้างๆแล้วเราก็นำไข่ขาวมาตีค่ะมาตีให้เป็นฟองนะคะประมาณสัก350 รอบค่ะมันก็จะเป็นฟองขึ้นมานะคะฟองเหมือนกับฟองสบู่เราก็จะดูว่ามันเหมือนกับฟองสบู่หรือยังถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบฟองสบู่แล้วแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะแบบนี้ค่ะจะเป็นฟองแบบนี้แล้วเราก็จะนำไข่ขาวกับไข่แดงมาผสมกันค่ะผสมกันแล้วเราก็ค่อยคนนะคะจนไข่ผสมกันเข้าตัวแล้วจะดูว่าสีเขาจะเปลี่ยนไปนะคะไปออกเป็นเหลืองๆนิดนึงแล้วเราก็จะมาเปิดไฟตั้งกระทะของเราใส่น้ำมันนะคะไฟอ่อนๆค่ะพอกระทะของเราร้อนแล้วนะคะทำแบบนี้ไข่จะไม่ได้ติดค่ะพอกระทะร้อนเราก็จะนำไข่ของเรามานี่เลยค่ะไข่เจียวของเราเทลงไปแบบนี้วันนี้หน่อยทำไม่ค่อยสวยนะคะขออภัยด้วยค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะคะเราก็จะเอาช้อนไปเปิดดูว่าไข่ของเรามันสุกหรือยังเราเปิดดูนิดนึงถ้าสมมติว่าเราได้ที่แล้วสีเหลืองทองแล้วเราก็จะกลับข้างค่ะกลับข้างแบบนี้นะคะไข่ของเราถ้าใครชอบกรอบๆก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 7-8 นาทีก็ได้ค่ะตามชอบค่ะแบบนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วเราก็เสร็จสับจัดกินได้เลยค่ะร้อนๆค่ะเราก็จะได้ไข่แบบนุ่มฟูแบบนี้ละค่ะไข่เจียวขอบคุณเพื่อนๆที่ดูรายการนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบาย